เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการบ้านหมอแบงค์กันแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะคะว่าจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ค่ะซึ่งเธอคนนี้นะคะก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับโรคนี้มาแชร์ให้เราฟังค่ะซึ่งตอนนี้เธออยู่กับเราแล้วนะคะขอต้อนรับคุณชนิกาสังศรีหรือว่าพี่เอค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะพี่เอคะอาการโรคภูมิแพ้ของพี่เอค่ะมีอาการอย่างไรบ้างคะค่ะก็ตอนแรกนะคะก็คืออาการที่พบเนี่ยก็คือว่าตอนเช้าที่ตื่นนอนขึ้นมานะคะก็จะมีอาการน้ำตาไหลนะคะแล้วก็จะมีอาการจามตอนเช้านะคะขณะเดียวกันรูปลักษณ์ที่ปรากฏภายนอกก็คือว่าจะมีขอบตาค้ำนะคะคุณหมอคล้ายๆกับหมีแพนด้าเลยนะคะแล้วก่อนหน้าที่จะมาหาคุณหมอแบงค์ค่ะได้เคยไปรักษาที่อื่นมาก่อนหรือเปล่าคะค่ะก็ได้มีการไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ปกติทั่วไปนะคะก็คุณหมอนะคะที่โรงพยาบาลก็ให้ยามารับประทานนะคะค่ะให้ยามารับประทานแล้วก็มีผลต่อสุขภาพของเราดีขึ้นไหมคะเรื่องของโรคภูมิแพ้เรียกได้ว่าแบบหายขาดเลยไหมคะก็ทานยาแล้วก็จะดีขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าหยุดยานะคะก็อาการก็เมื่อกี้ที่พูดไปนะคะก็กลับมาอีกก็ยังกลับมาเหมือนเดิมเรียกได้ว่าคืออาการภูมิแพ้คือแบบสมมติเกิดอาการขึ้นพี่เอกก็จะทานยาแล้วทีนี้โรคภูมิแพ้ก็จะหยุดไปสักพักหนึ่งแล้วยังไงคะถึงได้มาเจอกับหมอแบงค์ก็มาเจอกับคุณหมอแบงค์นะคะคุณหมอแบงค์ก็ทักว่าเจอกันเนี่ยค่ะเหมือนแบบในชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะแล้วก็คุณหมอก็ทักว่าสงสัยพี่เอจะมีอาการของโรคภูมิแพ้ซึ่งก็เหมือนท่านอื่นๆที่คือเราไม่ได้บอกคุณหมอก่อนใช่ไหมคะอาการใช่คือตอนนั้นผมมองหน้าคุณเอก็คือสแกนก่อนแบบพี่เอเป็นอะไรแอบสแกนพอเราสแกนปุ๊บดูจากหน้าเราก็รู้ละต้องเป็นภูมิแพ้ค่ะนี่คนเราไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะแล้วก็ไม่ได้ให้คุณหมอมาตรวจรักษาเหมือนตอนเวลาที่เราไปโรงพยาบาลด้วยนะคะทำไมคุณหมอคนนี้เก่งจังนะคะทำไมพูดอาการของเราถูกด้วยใช่ไหมคะก็เลยบอกงั้นแล้วกันเดี๋ยวจะลองไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลดูแล้วกันก็ถามนะคะเพราะคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลไหนแล้วก็เดี๋ยวจะคุณหมออยู่วันไหนบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปหานะคะเสร็จแล้วพอเข้าไปหาปุ๊บก็คุณหมอทราบอยู่แล้วว่าจะมารักษาอาการโรคภูมิแพ้แต่ว่าคุณหมอไม่ยอมรักษาให้ค่ะทำไมคะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตอนนั้นคือผมตรวจดูภายในของคุณเอเหมือนกับถ้าเป็นบ้านนะฮะเป็นบ้านที่ฐานไม่แข็งแรงคือรักษาไปอาการหายไปก็จริงแต่ก็จะชั่วคราวเดี๋ยวก็กลับมาอีกดังนั้นเราเลยต้องปรับพื้นฐานของบ้านเนี่ยของพื้นบ้านเนี่ยให้แข็งแรงโครงสร้างเนี่ยให้แข็งแรงเต็มที่ก่อนพอเต็มที่เสร็จแล้วเราค่อยมาต่อยอดกรณีนี้มันจะสามารถหายขาดได้ก็คือคุณหมอยังไม่ได้จ่ายยาเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้โดยตรงหรือว่าไม่ได้มีวิธีรักษาโดยตรงแต่ว่าต้องเหมือนแบบปูพื้นฐานให้ก่อนยังไงคะปูพื้นฐานก็คือตอนที่ผมตรวจคุณเอเนี่ยระบบคุณเอก็คือเขาเรียกว่าของเหลวในร่างกายไม่พอนะครับจนเกิดภาวะร้อนในขึ้นมาก็คือการอักเสบเกิดขึ้นนะครับซึ่งภาวะการอักเสบอย่างเงี้ยเปรียบเทียบง่ายๆก็คือถ้าร่างกายคุณเอเป็นรถยนต์เนี่ยก็คือเป็นรถยนต์ที่ตัวหล่อเย็นนะครับคือในรถยนต์ปกติต้องมีตัวหล่อเย็นใช่ไหมครับเวลาเครื่องสตาร์ทเนี่ยเวลาเครื่องมันเกิดความร้อนขึ้นต้องมีตัวหล่อเย็นเนี่ยมาอุณหภูมิมันอยู่ใช่ไม่ให้เครื่องยนต์มันไหม้แต่คราวนี้กรณีเนี้ยตัวเนี้ยไม่พอบ้านพี่เอเองเนี่ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าหรือว่าที่ทำงานเนี่ยมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของฝุ่นหรือว่ามลภาวะทางอากาศหรือเปล่าคะค่ะก็ถ้าตอบคำถามแรกของน้องส้มมานะคะก็คือบ้านพี่ที่บ้านเลี้ยงสุนัขนะคะแล้วก็ในสถานที่ทำงานนี้มีฝุ่นหรือเปล่าพี่ว่าที่ทำงานโดยทุกที่นะคะก็คิดว่ามีฝุ่นอยู่แล้วแต่อาจจะเป็นฝุ่นละอองที่เรามองไม่เห็นนะคะก็จะมีแล้วอย่างนี้เป็นโดยตรงไหมคะถ้ามีสัตว์เลี้ยงมลภาวะที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เกี่ยวโดยตรงกับโรคภูมิแพ้เลยไหมแล้วเราควรมีวิธีป้องกันยังไงถ้าดูตามหลักจริงๆนะครับก็จะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงจริงๆเป็นแค่ภาษาให้เข้าใจง่ายๆนะครับเป็นแค่แผลรับบาปคือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างสมมติเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนสมมติตำรวจไปจับคนร้ายปรากฏว่าคนนี้เป็นชาวบ้านธรรมดาที่อยู่ในพื้นที่ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตำรวจไปเจอก็คิดว่าคนนี้เป็นคนร้ายซึ่งจริงมันไม่ใช่คนร้ายจริงๆคือระบบภายในที่ทำงานได้ผิดปกติไม่แข็งแรงแล้วอย่างในกรณีพี่เอคุณหมอมีวิธีขั้นตอนรักษาและระยะเวลานานไหมคะโอเคขั้นตอนการรักษานะครับผมก็ปรับพื้นฐานก่อนนะฮะคราวนี้พื้นฐานเนี่ยตอนนั้นใช้เวลาประมาณกี่เดือนนะคุณประมาณเดือนเดียวค่ะประมาณ 4-5 ครั้งค่ะก็ปรับพื้นให้แน่นก่อนนะคะแล้วพอคุณหมอบอกว่าข้างในเริ่มโอเคแล้วนะคะก็เขาเรียกว่าก็เริ่มมารักษาโรคภูมิแพ้กันแล้วค่ะ
แล้วช่วงนั้นเห็นบอกว่ามีฝังเข็มด้วยพี่เอ๋ได้ค่อนข้างเห็นคุณหมอว่าเข้าไปต้อง 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์พี่เอ๋ใช้การฝังเข็มบ่อยแค่ไหนคะ ก็จริงๆคุณหมออยากให้มา 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ทำงานแล้วก็อยู่ค่อนข้างไกล ก็ไม่สะดวกเพราะฉะนั้นก็เลยจะมาเจอคุณหมอได้อาทิตย์ละครั้งนะคะก็อาทิตย์ละครั้งนี่ก็คืออีกประมาณ20 ครั้งได้นะคะก็รวมแล้วเวลาทั้งหมดก็น่าจะประมาณสัก 5-6 เดือนนะคะ แล้วหลังจากการรักษาช่วงแรก ค่ะ ๆ 5-6 อาทิตย์ก่อน ผลการรักษาจากคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นค่ะก็คือดีขึ้นที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือน้ำตาจะไม่ไหลตอนเช้า เวลาที่ตื่นขึ้นมาแล้วนะคะไม่ไหลเลยแน่นอน แล้วก็ตาจะแบบว่ารู้สึกว่าตาไม่เจ็บด้วยนะคะ แล้วก็ไม่อาการจามหรือว่าฮัดเชยเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะคะเห็นชัดเจน เรียกได้ว่าอาการเห็นชัดเจนแล้วก็ดีขึ้นอย่างเรื่อยๆ แต่หลังจากนั้นค่ะ ปกติเราทานยาที่พี่เอบอกไปแพทย์แผนปัจจุบันก็คือทานยาแล้วหาย แต่หยุดยาแล้วก็เกิดขึ้นอีก แล้วอาการของพี่เอที่รักษากับหมอแบงค์เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้ต้องเพิ่มเติมนิดนึงคือว่าในระหว่างที่ฝังเข็มเนี่ยนะคะ คุณหมอก็ให้สมุนไพรนะคะมาทานรับประทานควบคู่ไปด้วยนะคะแล้วก็ทานอย่างต่อเนื่องควบคู่กับการฝังเข็มไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าก็คิดว่ามันช่วยให้อาการเนี่ยดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ก็หลังจากที่รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วคุณหมอบอกว่าตรงนี้หายขาดใช่ไหมคะคุณหมอก็คือว่าสมุนไพรตรงนั้นเนี่ยค่ะที่รับประทานสำหรับที่ว่ารักษาโรคภูมิแพ้เนี่ยก็คือหยุดทานไปเลยคุณหมอก็ไม่ได้สั่งสมุนไพรตรงนั้นมาให้ทาน เรียกได้ว่าการภูมิแพ้ก็หยุดไปเลย หยุดไปเลย ไม่มีอาการที่จะมาแบบเห็นอีกแล้วว่าน้ำตาไหลหรือเกิดอาการระคายเคืองใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ระคายเคืองใช่ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากพี่เอที่ได้รับการรักษาจากคุณหมอมีวิธีแนะนำอะไรกับพี่เอบ้างคะ จริงๆคือเรียนอย่างนี้ครับคุณส้ม ค่ะ มันมีวิธีอยู่หลายอย่างนะครับก็คือต้องใช้หลายๆวิธีร่วมกัน ค่ะ อย่างแรกก็คือผมจะแนะนำเรื่องอาหารนะครับคือกรณีของระบบภายในของคุณเอเนี่ยคือจะเป็นคนที่ร้อนในง่าย ค่ะ นะครับดังนั้นผมจะแนะกินอาหารหรือผลไม้ที่ ให้เยอะขึ้น เสริมให้ข้างในมันเพิ่มของเหลวในร่างกายขึ้นนะครับของเหลวที่ว่านี้ไม่ใช่เป็นประเภทเดียวกับน้ำ ค่ะ ดังนั้นกินน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยกินเป็นเหยือกก็ไม่หาย ค่ะ ต้องซึ่งสารของเหลวที่ว่าเนี่ยมันจะมีในเน้นจะเป็นสารเฉพาะซึ่งอยู่ในผลไม้เป็นหลักนะครับก็คือสำหรับคุณเอเนี่ยผมแนะเป็นตัวสาลี่ ค่ะ นะครับเป็นผลไม้สาลี่จะช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะเกี่ยวกับระบบภายในของ ครับ พี่เอเอง อย่างที่สองก็คือเรื่องการนอนหลับนะครับถ้ากรณีอย่างคิดง่ายๆครับอย่างเวลาคนเรานอนดึกเนี่ย ค่ะ มันจะร้อนในง่ายถูกไหมครับผมก็ต้องปรับให้คุณเอเนี่ยอย่านอนเกิน5 ทุ่ม ก็เรียกได้ว่าตัวคนไข้เองเนี่ยก็ต้องปรับตาม ก็ต้องช่วยกันด้วย ช่วยกัน ใช่ สองฝ่ายนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอบคุณคุณเอ๋มากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ให้กับเรานะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่เอ๋มากๆค่ะ ขอบ ขอบคุณครับ ค่ะ ส่วนในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะ เราจะมีวิธีการป้องกันและรักษาเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้กัน แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ หล่อหางกล้วยเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณแก้ร้อนในบรรเทาอาการไอแก้เสียงแหบแห้งบรรเทาอาการหลอดลมอักเสบแก้ความดันโลหิตสูงช่วยบำรุงหลอดเลือดบำรุงปอดและระบบทางเดินหายใจรวมถึงยังมีสารให้ความหวานซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายคนที่เป็นโรคเบาหวานสามารถรับประทานได้และยังเหมาะกับผู้ที่กำลังอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนักอีกด้วยครับ